และเธอหากจะวางฉากสุดท้ายที่ปลายทางเพียงใดถึงแม้ว่าครับเกี่ยวกันไม่เข้าใจด้วยข้อหาที่ว่าเราไม่คู่ควรฟ้าดูงานจะดีและสักแค่ไหนยิ่งบีบคั้นให้ใจทรมานต้องรอเวลาอีกนานแค่ไหนเมื่อสุดท้ายไม่มีใครจะเข้าใจให้กับเราฉันขอหนึ่งคำเท่านั้นหากจะพบและยืนยันไปกับฉันตอนนี้ยืนรักเพียงคำเดียวที่มีเท่านั้นพอเชื่อใจได้ไหมส่งมือให้ฉันเราจะหนีไปด้วยกันสู่วันที่เฝ้ารอให้รักเราคอยเป็นอย่างใจที่มันควรจะเป็น